วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาเจอกับนุ้ยอีกวันนะคะ วันนี้นุ้ยจะพาไปเที่ยวกันค่ะวันนี้ได้เวลาออกบ้านแล้ววันนี้มีพลขับนะคะอันนี้ where we will go today Oh, today we go some excursion, a little late, but wherever it's time for do something different. We go to one place to near to the beach. The name is Port Aransas. Port Aransas. It's in the middle to the ocean, and then the one channel to water, and then the another side is there's a Aransas Pass. It's two different places, but all related to the water, you know. โอเค Then, but we go to stay over there in the beach, and then some friends and then have you know, a little Okay. time looking around. โอเคand then โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูเราจะพากันไปเที่ยวเกาะมันก็จะมีชายหาดรู้สึกว่าเขาจะมีเทศกาลเหมือนกับไม่แน่ใจนะคะว่ามีพวกประติมากรรมที่เขาใช้ทรายก่อขึ้นเหมือนพวกปราสาททรายบ้านเราอะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อพาร์ตเมนต์ให้เช่าเยอะแยะไปหมดนะคะเนี่ยค่ะสวยนี่เราก็กำลังปรับปรุงอาจจะโดนตอนช่วงมีเคนมานะคะดูว่าทำหน้ากันมีหมาโผล่มาด้วยก็แบบจะเราก็มาถึงนะคะรถติดมากใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะเขาก็มีเทศกาลเห็นไหมคะคนมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะคะมาเล่นน้ำทะเลกันเดี๋ยวจะเดินไปดูที่เขาสร้างปราสาททรายหรือว่าสร้างกองทรายเนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแม่การที่ตกเป็นหาชายอยู่นู่นอยู่นู่นหาชายมีนตัวแสบค่ะเขาจะพาเรามาเล่นน้ำทะเลค่ะนี่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะไปเรื่อยๆโอเคค่ะตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะคนเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ไปดูกันเลยเนาะประติมากรรมทรายค่ะเนาะนี่ค่ะที่แรกก็จะมีเป็นครอบครัวนะคะเป็นรูปเหมือนลูกปลาตอนนี้เด็กๆดีก็มองไม่เห็นย้อนแสงอันนี้ก็สร้างเป็นปราสาทคนเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ถือโอกาสมาเล่นน้ำทะเลกันด้วยนะคะก็มีที่เล่นเด็กด้วยนะคะภายในงานก็ต้องเสียตังค์เข้ามานะคะเขาก็จะให้ตัวสติ๊กเกอร์นี้มาติดแขนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตรงนู้นก็จะมีรถอาหารนะคะมีรถอาหารให้กินตรงนี้ก็จะเป็นข้อดิสติสนี้ก็เดี๋ยวพี่พบเลยอ๋ออันนี้สวยค่ะอันนี้สวยอันนี้ใหญ่ดี ก็เล่นข้าวกันค่ะ The same snackเ
But they don't have the thing. Wow, it's more nice here, honey. We send my thing to the. I think he sent the robot. And then have the key.ภูเขาร้านขายอาหารหมานะคะ ร้านขายอาหารหมามีด้วยนะไม่ใช่มีแต่อาหารคนนะ No brain. Shined the light its ear, came out the other side. It's 11 years old. It still doesn't. Oh, me I'm like serious. that, 11 years old, does not know its name. Wakes up in a new family every เพราะว่า single งาน day. นี้ new หมาเยอะ house. นะคะ There's a brain in there, you know. I think it's cut loose or something like that. Anyhow, nothing like me, so anyhow. ว้าว Sounds about right for a little dog. They usually have one โอเค favorite. ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ งานก็มีประมาณเนี้ยค่ะ คนเยอะมากเลยนะ ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย